เนาะเอ็ดนะลดปริมาณลูกมีปรับขึ้นราคาอะไรบ้างไหมฮะก็รับนิดหน่อยปรับยังไงวะขึ้นมากี่บาทถ้าข้าวหลาต้มยาเส้นหมูโตรับเป็น40เมื่อก่อนขายอยู่เท่าไหร่เดี๋ยวก่อน35 2อย่างขึ้นมากี่วันแล้วตั้งแต่หมูแพงไม่ขึ้นมาช่วงปีใหม่ต้องก็ตั้งแต่หมูแพงกันนะวันนั้นวันที่3ก็ช่วงหมูแพงแล้วยอดขายลดลงไหมแบบนี้ลดกับข้าวทำกับข้าวลดลงไหมกับข้าวก็ทำประมาณ30-40อย่างไม่ถึงอย่างแต่ก็ลดหมูลงก็เป็นไก่เป็นปลาแล้วลูกค้าลดลงไหมก็ยืนปกติลูกค้าปกติใช่ไหมแก่ดูถือก็บ้างเดี๋ยวกระดาษเขาดูไหมเก้าอันนี้ใครชวนวะข้าวจ๋าได้ไหม